บริษัท Alana Babies ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2007 โดยช่างฝีมือชาวบราซิล Alana Nascimento ผู้ที่เคยทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลเลี้ยงเด็กทารกได้กลายเป็นต้นแบบในการผลิตตุ๊กตาเด็กทารกแฮนด์เมดแบบเสมือนจริงหรือที่รู้จักกันในชื่อตุ๊กตาเด็กเกิดใหม่บริษัทแห่งนี้มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองคัมพินัสและมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 15 คน บริษัทสามารถทำยอดขายตุ๊กตาได้ถึง 30-40 ตัวต่อเดือน ตุ๊กตาแต่ละตัวถูกสร้างขึ้นด้วยมือของศิลปินผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ได้ความสมจริงทั้งเรื่องของน้ำหนักรูปร่างลักษณะหรือแม้แต่ความรู้สึกที่เหมือนเด็กทารกทีมงานใช้เทคนิคที่พิถีพิถันในการทำให้ตุ๊กตาดูเหมือนกับทารกจริงๆด้วยการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางเนื้อสัมผัสของผิวและเส้นผมของตุ๊กตาเด็กเกิดใหม่ถูกนำไปใช้หลายทางไม่ว่าจะเป็นการสะสมการบำบัดความเศร้าการฝึกเลี้ยงเด็กรวมไปถึงการแสดงออกทางศิลปะด้วยล่าสุดตุ๊กตาเด็กเกิดใหม่เป็นที่นิยมมากจนสมาชิกรัฐสภาของบราซิลบาทหลวงซาเจนโตอิซิโดริโอได้อุ้มตุ๊กตาเด็กเกิดใหม่นี้ระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อวันอังคารที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา Presidente, eu estou aqui com a minha neta, a boneca Sborne, sei lá como é o nome, para dizer à Bahia ao Brasil que se alguém cria um bebê Sborne, compra roupinha, dá mamadeira, faz chá de fralda, faz gasto com esses bonecos de silicones ou bonecas, sem querer importunar o SUS, ou padres e pastores, para inclusive ter que abençoar seus objetos de silicone, que tenham, que brinque com seus bonecos, com suas bonecas, não é pecado. อันนาปิเอตากาวิโอลีนักสะสมตุ๊กตาวัย 20 ปีในซาเปาโลบอกว่าเธอมีตุ๊กตาเด็กเกิดใหม่ในคอลเลกชันถึง 16 ตัวและเมื่อไม่นานมานี้เธอก็ได้สร้างธุรกิจการส่งต่อตุ๊กตาซึ่งนั้นเป็นสิ่งที่เธอหลงไหล Logo, quando eu comecei mesmo, tinham modelos específicos que eu me identifiquei mais e fui guardando e fui pegando pra mim e alguns eu fui vendendo. E assim eu fui diferenciando, dividindo entre a minha coleção e as bonecas que foram pra venda.